Okay, I will check it out. คือตอนแรกก็นั่งนอนอยู่เตียงอยู่ดีๆคิดว่าตัวเองจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเคยบ้านหมุนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าว่าก็เลยขยับรถสักพักมันโยกเลยค่ะพี่จริงๆคือมันโยกก็เลยวิ่งเข้าไปหาลูกแล้วก็ไปอยู่ใต้โต๊ะกันแต่ว่ามันก็ยังไม่หายยิ่งโยกหนักกว่าเดิมแล้วก็ได้ยินเสียงบนเพดานบนห้องข้างบนนะคะเหมือนมีของอะไรคือเหมือนหินที่มันตกลงมาตุบๆแบบลงอะไรเงี้ยก็เลยบอกลูกว่าไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยลูกเราไปทางหนีไฟกันอะไรเงี้ยก็เลยพากันวิ่งแบบตะกุดตะลุดลงมาจนถึงตอนนี้ค่ะพี่สั่นมากแล้วมัน